ที่บ้านมีตะกร้าเก่าๆเยอะเลยค่ะครั้งก่อนเคยเอาตะกร้าทรงกลมเนี่ยไปปลูกสับปะรดสีแล้ววันนี้จะเอาตะกร้าทรงรีมาจัดสวนถาดแคคตัสสีสวยกันค่ะเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะชิ้นแรกเลยก็คือตะกร้าทรงรีที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปก็คือดินปลูกแคคตัสค่ะหินภูเขาไฟถ่านทุบสตาร์เกิลจีปุ๋ยออสโมโคสต้นแคคตัสสำหรับจัดสวนค่ะอันนี้คือหินเกล็ดไว้สำหรับโรยหน้ากระถางค่ะอุปกรณ์สำหรับตกแต่งสวนค่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะอันดับแรกเลยก็ใช้ถ่านทุบรองก้นกระถางค่ะถ่านทุบนี่นะคะจะต้องล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะถ่านเนี่ยจะช่วยดูดความชื้นทำให้น้ำไม่ขังป้องกันรากไม่ให้เน่าด้วยค่ะต่อไปก็ใส่หินภูเขาไฟลงไปหินภูเขาไฟนี้นะคะจะช่วยระบายน้ำแล้วก็ช่วยทำให้ดินโปร่งด้วยค่ะหลังจากนั้นก็ใส่ดินปลูกแคคตัสลงไปค่ะใส่ดินปลูกให้ต่ำกว่าขอบกระถางประมาณ1 นิ้วค่ะหลังจากนั้นก็ใส่สตาร์เกิลจีลงไปค่ะสตาร์เกิลจีเนี่ยเป็นสารกำจัดแมลงพวกเพลี้ยมดค่ะตามด้วยปุ๋ยออสโมโคสซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้าใส่ครั้งหนึ่งอยู่ได้นาน 3-4 เดือนเลยค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจัดสวนถาดกันเลยนะคะการจัดวางตำแหน่งของต้นไม้และการตกแต่งต่างๆขึ้นอยู่กับไอเดียของแต่ละคนทำตามใจชอบได้เลยนะคะ
จัดสวนถาดเสร็จแล้วค่ะเราจะยังไม่รดน้ำนะคะจะรดหลังจากนี้อีก3 วันค่ะครั้งแรกรดแค่พอเปียกหน้าดินก่อนนะคะการจัดสวนถาดเป็นการฝึกสมาธิที่ดีอย่างหนึ่งนอกจากเราเนี่ยจะจัดเพื่อใช้ตกแต่งในบ้านแล้วเรายังนำไปเป็นของฝากของขวัญได้อีกด้วยค่ะจัดสวนถาดแคคตัสทำได้ไม่ยากเลยลองไปทำดูนะคะถ้าอยากให้เราทำคลิปแบบนี้อีกคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ